น้ำป่าที่ซัดมายังที่พักแรมของเราซึ่งมีผมและไข่หน่วยและก็อรไทยแฟนของหลวงจบและก็หลวงจบพวกเราพักกันอยู่ริมห้วยน้ำใสกลางป่าลึกแห่งเทือกเขานครศรีธรรมราชหรือว่าเทือกเขาหลวงน้ำนั้นมันซัดท่วมและซัดกว่าทุกอย่างมาอย่างรวดเร็วจนผมและคณะตั้งตัวไม่ทันในยามค่ำที่ยังไม่ดึกนักของคืนเดือนแรมแห่งเดือนมีนาคมอันร้อนแรงพวกเรากางเต็นท์พักแรมกันริมห้วยนั่นได้1 คืนแล้วและนี่เป็นคืนที่2ก็ใครเล่าจะคิดว่ากลางฤดูร้อนอันแสนจะระอุและอบอ้าวแห่งเดือนมีนาคมกลับมีฝนที่ถล่มอยู่ตอนบนของป่าแห่งเทือกเขาดึกดำบรรพ์แห่งนี้ยังผลให้เกิดน้ำป่าและมวลน้ำอันมากมายมหาศาลก็ได้ถาโถมมาตามลำห้วยและประหมดที่เราโดยการนำของผมเองแต่ไปพักแรมบนโขดเขินริมฝั่งห้วยอย่างประมาทพอดีมันเป็นเวลาประมาณ3 ทุ่มและพวกเราก็ยังไม่นอนหลวงจบกำลังนั่งเล่นกีตาร์ที่เขาชอบนำไปไหนมาไหนโดยมีอรไทยแฟนสาวแก่ของเขานั่งเอียงคอร้องคลอไปเรื่อยๆและในขณะนั้นนั่นเองที่เสียงคึกๆก็ดังขึ้นไม่ไกลมันดังทางด้านเหนือน้ำให้พวกเราพอได้ยินกันเฮ้ยเสียงอะไรวะเชิดดังแน่นๆเข้ามาเรื่อยๆแล้วไข่หน่วยเพื่อนรุ่นเดียวกันกับผมอายุราวๆ36-37 ปีถามผมอย่างแปลกใจรักคนระวังตัวผมส่งสัญญาณให้คู่รัก2 คนหยุดเล่นและร้องเพลงกันก่อนที่จะเงี่ยหูฟังอย่างตั้งใจและด้วยสัญชาตญาณและประสบการณ์เดินป่าของผมที่มักจะเข้าป่ากับลุงทองอยู่เสมอทำให้ผมรู้ได้โดยทันทีว่าเป็นเสียงของน้ำป่ามานี่เร็วที่สุดพวกเราขึ้นที่สูงขึ้นต้นไม้ผมตะโกนแข่งกับเวลาและไม่กี่อึดใจต่อมาฟองน้ำสีขาวคลักก็เดือดให้เห็นไกลๆท่ามกลางความสลัวรางในคืนจันทร์แรมนั่นไข่น้อยกับอรไทยวิ่งหนีขึ้นเนินข้างห้วยไปด้วยกันอย่างไม่เหลียวหลังในขณะที่หลวงจบมัวห่วงและพะวงอยู่กับกีตาร์และข้าวของในเต็นท์เขาเลยโดนน้ำซัดเข้าเต็มทันทีไอ้โจ๊กผมตะโกนสุดเสียงในขณะที่ผมเองก็วิดไปเหมือนกันเพราะต้องคอยเร่งร้าวคนอื่นๆผมปีนขึ้นต้นไม้ที่ใกล้ที่สุดขนาดโตกว่าโคนขานิดหนึ่งแต่ตอนนี้มันกำลังเอียงลู่ไปตามกระแสน้ำอันเชี่ยวกรากและก็เพราะรับน้ำหนักจากตัวของผมเองด้วยทำให้ผมต้องคอยระวังและมองหาทางกระโดดออกจากเจ้าต้นจิกน้ำต้นนี้และในขณะนั้นเองที่ผมได้มองเห็นหลวงจบพลุลอยไหลไปตามกระแสน้ำนั่นอย่างรวดเร็วอรไทยหวีดร้องและเรียกชื่อของหลวงจบสุดเสียงเพราะว่าเธอคงมองเห็นจากบนเนินที่ตอนนี้เธอกับไข่นวยได้ขึ้นไปยืนอยู่อย่างปลอดภัยน้ำป่าอันโหดร้ายได้ค่อยๆลดระดับลงเรื่อยๆโดยใช้เวลาแค่ราวๆ2 ชั่วโมงระดับน้ำก็ค่อยๆลดลงสู่สภาพปกติซึ่งก็แสดงว่าฝนที่ตกกระหน่ำด้านเหนือน้ำนั้นได้หยุดตกลงแล้วอย่างแน่นอนผมค่อยๆไต่และกระโดดลงจากต้นจิกน้ำที่ตอนนี้เอียงลู่ไปตามกระแสน้ำซึ่งเมื่อผมกระโดดลงมาแทนที่ลำต้นของมันจะดีดกลับไปสู่สภาพเดิมแต่กลับเอียงลู่อยู่แบบนั้นอรไทยกับไข่นวยวิ่งตรงมาหาผมพวกเรายืนจับกลุ่มและก็ปรึกษากันและตกลงกันว่าต้องรอให้สว่างก่อนจึงจะออกตามหาข้าวของและตามหาหลวงจบเรามั่นใจกันว่าเขาจะต้องไม่ตายอย่างแน่นอนเพราะหลวงจบเคยผ่านการเป็นทหารเกณฑ์มาแล้วย่อมมีวิธีหาทางเอาตัวรอดในป่าได้อย่างแน่นอนแต่เราต้องรีบค้นหาเขาให้เจอให้เร็วที่สุดและอย่าว่าแต่หลวงจบเลยพวกเรา3 คนตอนนี้
ก็เหลือแต่ตัวเท่านั้นข้าวของต่างๆและพัดลอยหายไปตามกระแสน้ำอันเชี่ยวกรากนั่นยังดีที่ผมกับไข่นวยมีเหลือปืนพกสั้นที่พกติดตัวกันมาคนละกระบอกแล้วก็มีดเดินป่าที่เหน็บติดเข็มขัดอยู่กับพวกของจำเป็นหลายๆอย่างในกระเป๋าเป้ที่ผมคว้าไว้ทันก่อนที่น้ำจะมาและไข่นวยก็มีของหลายๆอย่างซึ่งอยู่ในเป้หลังของเขาที่เขาคว้าหนีไปได้ส่วนพวกอาหารและปืนยาวและอุปกรณ์อื่นๆนั้นได้หายไปกับสายน้ำจนหมดเกลี้ยงด้านอรไทยนั้นมีติดตัวไปแค่ปืนสั้นกับเสื้อกันหนาวที่หล่อนสวมใส่อยู่นั่นแหละดูสภาพของพวกเราแล้วช่างน่าเวทนาเหลือเกินในยามดึกเช่นนี้ปลายน้ำสีเขียวเรืองๆที่นาฬิกาข้อมือของผมส่องประกายออกมากระทบสายตาผมเหลือบดูเวลาตอนนี้มันเป็นเวลาตี 2พอดีตอนที่เราเจอกับน้ำป่านั่นมันเป็นช่วง 3-4 ทุ่มและกว่าน้ำจะลงก็ป้าเข้าไป2 ชั่วโมงกว่าแต่ตอนนี้สภาพของพวกเราก็ไม่ได้ต่างไปจากสัตว์ป่าเพราะว่าอยู่ในสภาพไร้รังนอนและก็หนาวสั่นพวกสัตว์ยังดีกว่าเราซะอีกที่มีรังนอนยามนึกถึงหลวงจบผมก็เป็นห่วงและเป็นห่วงเขามากอย่างจับใจและอรไทยก็คงจะคิดแบบเดียวกันกับผมหล่อนเริ่มร้องไห้โหยหาคิดถึงสามีของหล่อนใจเย็นๆไว้ก่อนเถอะออนผมเรียกชื่อเล่นของเธอผมเชื่อว่าจบนะคงรอดฝีมือการอยู่ป่าของเขาไม่ใช่เล่นๆถ้าเขาไม่จมน้ำหรือว่าไปกระแทกเข้ากับอะไรหนักๆแรงๆซะก่อนนะก็ต้องรอดแน่ๆแต่พรุ่งนี้เราจะออกตามหาเขาแต่เช้าเลยตอนนี้สิ่งที่ต้องทำก็คือเตรียมที่นอนกันก่อนเดี๋ยวผมจะไปหาเศษไม้แห้งตรงโน้นนะคุณจะทำอะไรหรือเชิดออนหรืออรไทยถามผมไฟครับตอนนี้เราต้องการไฟเพื่อให้ความอบอุ่นให้ไวที่สุดแต่ว่าตอนนี้เราไม่มีไม้ขีดไม่มีไฟแช็กเลยไม่ใช่หรือคะผมคิดว่าผมมีสำรองอยู่ในเป้หลังครับและไข่นวยก็น่าจะมีเหมือนกันคุณสบายใจได้เลยนะเอาล่ะคุณนั่งรอที่โคนไม้นี่ก่อนเดี๋ยวผมบอกเธอพรามพระราชตรงไปหาเศษไม้อย่างรวดเร็วพร้อมด้วยไข่นวยที่คอยอยู่ก่อนแล้วและไม่นานกองไฟกองใหญ่ก็ลุกโชติช่วงขึ้นถ้าหลวงจบอยู่ในรัศมีรอบๆนี่เขาอาจจะเห็นแสงไฟนี่ก็ได้ไข่นวยพูดอย่างเป็นห่วงเพื่อนอ่อนพยักหน้าพลางพูดว่าป่านนี้พี่หลวงจบจะเป็นยังไงบ้างนะก็คงจะต้องหนาวมากแน่ๆเพราะในตัวของเขาไม่มีอะไรเลยแล้วจะก่อไฟขึ้นได้ยังไงอย่าห่วงเลยออนถ้าเขารอดเขาก่อไฟได้แน่ๆเด็กที่เคยเรียนลูกเสือมาแล้วแทบจะทุกคนต้องพอที่จะจุดไฟสร้างเชื้อไฟได้แต่ว่าอาจจะนานหน่อยเพราะเป็นกลางคืนคุณอย่ากังวลใจให้มากนะเดี๋ยวจะไม่สบายนอนพักเถอะใต้โคนไม้นั่นแหละผมบอกกับเธอพางล้วงผ้าขาวม้าสำรองที่อยู่ในกระเป๋าส่งให้กับหล่อนผมผ้านี่เถอะคงพอจะช่วยได้บ้างนะอ้าวแล้วคุณล่ะคะผมไม่เป็นไรตอนนี้น่ะรู้สึกร้อนด้วยซ้ำเอาละผมก็จะนอนเหมือนกันคงจะไม่มีอะไรหรอกคืนนี้นะผมบอกพร้อมกับนอนดักทางเธอไว้ด้านศีรษะส่วนไข่นวยนอนดักด้านเท้าและมีกองไฟอยู่ใกล้ๆพวกเราและด้วยไม้ขอนรุ่นใหญ่นั่นกว่าไฟจะมอดก็คงถึงรุ่งสางแน่ๆเลยทีเดียวผมนอนหลับไปด้วยความเมื่อยล้าและก็อ่อนเพลียจากการออกวิ่งแล้วก็ปีนต้นไม้อย่างจุกละหุกแต่ผมสะดุ้งตื่นขึ้นมาราวๆเกือบตี 5ของวันใหม่ด้วยความหนาวเหน็บกองไฟที่ก่อไว้เริ่มมอดลงแล้วก็เลยทำให้ความหนาวเย็นอย่างร้ายกาจและแผ่เข้ามาคุกคามเราทั้งสามผมทำท่าจะลุกขึ้นเพื่อไปเติมฟืนเติมเชื้อไฟแต่อะไรบางอย่างแวบๆในสายตาของผมที่มองเห็นด้านข้างๆไม่ห่าง
จากข้างหน้ามากนักทำให้ผมหยุดชะงักและค่อยๆหันหน้าไปมองสิ่งที่เคลื่อนไหวนั่นอย่างระมัดระวังและนั่นสิ่งที่ผมเห็นมันกลับเป็นร่างที่มีลักษณะดำมืดสูงทะมึนร่างนั้นมองเห็นตัดกับพื้นหลังที่เป็นหมอกขาวโพลนมันยืนจ้องมองมายังที่พักชั่วคราวของเราผมตัวชาว่าและก็สงบนิ่งคอยดูท่าทีของสิ่งนั้นที่บัดนี้มันก็นิ่งอยู่เช่นกันและมันก็คงจะยังไม่รู้ว่าผมได้มองเห็นมันแล้วและพลันนั่นในความคิดของผมก็กลับระลึกได้ถึงคำสอนของครูปราณที่เคยสอนขึ้นมาทันทีว่าหากประสบพบเจอกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดพยานอันตรายหรือพูดผีปีศาจให้น้อมจิตระลึกถึงพระพุทธคุณและสวดทันที3 จบและตามด้วยยอดพระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้าภัยอันตรายใดๆก็มิอาจมาแผ่วผ่านได้เมื่อนึกได้ดังนั้นผมก็เริ่มควบคุมสติและน้อมใจสวดพระคาถาทันทีอย่างไม่รอช้าและในขณะที่ภาวนาพระคาถาของผมก็จ้องมองไปยังร่างทำมึนนั่นที่พอผมเริ่มสวดร่างนั้นก็เริ่มขยับและเมื่อสวดจบร่างนั้นก็ค่อยๆถอยห่างไปและห่างไปจนลับสายตาหายเข้าไปในม่านหมอกทึบของรุ่งอรุณนั่นผมถอนหายใจเหมือนยกภูเขาออกจากอกนึกรู้ทันทีว่าต้องเป็นเจ้าป่าเจ้าเขาแน่ๆไม่ใช่พูดผีปีศาจธรรมดาเพราะถ้าเป็นวิญญาณพูดไพรระดับล่างๆจะต้องปรากฏกายหลอกหลอนตามวิสัยไม่นิ่งสงบแบบร่างที่เห็นนั่นเขาคงจะมาดูว่ามีใครเข้ามาพักมาบุกรุกหรืออาจจะมาคอยคุ้มครองก็เป็นได้เพราะก่อนนอนผมเองก็ได้ภาวนาขอขมาต่อเจ้าป่าเจ้าเขาไปแล้วและมั่นใจว่าคงไม่มีใครที่ทำผิดป่าอย่างแน่นอนเสียงไก่ป่าเริ่มขันรับอรุณแล้วเสียงเชี่ยวแจ้วดังมาทางโน้นบ้างทางนี้บ้างอีกทั้งนกป่าวิหกไพรก็เริ่มส่งเสียงบ้างแล้วเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าเช้าวันใหม่ได้เวียนมาถึงอีกคำรบแล้วผมถอนหายใจแล้วก็นึกถึงหลวงจบและนึกถึงความยากในการตามหาและภาวนาขอให้ได้เจอเขาไวๆอย่างที่สุดและตอนนี้ก็เป็นยามสายโด่งและพวกเราก็ได้ออกตามหาหลวงจบกันได้ 2-3 ชั่วโมงแล้วหลังจากที่ทำธุระส่วนตัวกันเสร็จเรียบร้อยพวกเรา3 คนยังไม่ได้กินข้าวเลยมีเพียงแต่น้ำจากต้นกล้วยป่าเพราะว่าน้ำในลำห้วยนั่นก็ยังออกสีแดงขุ่นไม่สามารถที่จะกินได้หรือถ้าจะกินจริงๆก็ต้องกรองทรายหลายๆชั้นพวกเราหันไปกินน้ำจากต้นกล้วยโดยตัดฟันที่ลำต้นสักพักน้ำก็จะเริ่มไหลออกเรื่อยๆฝาดหน่อยๆแต่ว่าสะอาดแน่นอนและท้องไม่เสียเรื่องนี้คนเดินป่ารู้กันดีหนูจะเดินไม่ไหวแล้วพี่ออนหรืออรไทยบอกกับผมนั่นทำให้เราจำเป็นต้องหยุดพักราวๆ11 โมงกว่าๆเกือบเที่ยงแถวลำห้วยสายนี้ที่เราได้เดินลอดลงมาเรื่อยๆเพื่อที่จะตามหาหลวงจบใครหน่วยได้ถลกขากางเกงและเดินลุยลงไปในลำห้วยที่บัดนี้ระดับน้ำกลับมาเป็นปกติแต่ว่ายังมีความขุ่นข้นอยู่เขาล้มมือควานไปตามซอกหินในลำห้วยตรงโน้นบ้างตรงนี้บ้างอยู่พักใหญ่สักพักเขากลับมาพร้อมด้วยปูตัวเล็กๆ 4-5 ตัวและปลากั้งเคราะห์ร้าย1 ตัวเดี๋ยวเองก่อไฟย่ามพวกนี้พลางๆก่อนนะข้าจะลงไปหาอีกหน่อยเขาบอกแล้วเดินลงไปในลำห้วยอีกครั้งในขณะที่ผมลงมือก่อไฟเพื่อย่างปูและปลาเอาไว้กินรองท้องกันไปก่อนส่วนออนหรือว่าอรไทยนั่นเธอครึ่งนั่งครึ่งนอนพิงก้อนหินข้างลำห้วยอย่างระโหยโรยแรงใบหน้าของเธอเศร้าหมอง
จนผมเห็นแล้วก็สงสารขึ้นมาจับใจโอเคได้มาแล้วเพื่อนเสียงไข่หน่วยพูดมาแต่ไกลปลุกผมให้ตื่นจากผวังค์รอบนี้ได้ปูมาร่วม10 ตัวผมบอกให้ไข่หน่วยคอยย่างปูนั่นส่วนผมจะออกไปหาหน่อไม้ใกล้ๆแถวนี้เอามาย่างกินแทนข้าวรอข้าแป๊บนะข้าเห็นดงไผ่อยู่ไม่ไกลคงพอจะมีหน่อบ้างผมบอกกับเขาและก้าวเดินดุ่มไปอย่างรวดเร็วอย่างดงไผ่ที่เห็นอยู่ไม่ไกลนักไม่นานผมก็เดินไปถึงมันเป็นไผ่ป่ากอใหญ่หลายๆกออยู่ริมห้วยบางลำก็หักพาดขาลงไปในลำห้วยก็คงจะฤทธิ์ของน้ำป่าเมื่อคืนที่ผ่านมาและก็นับว่าเป็นความโชคดีในคราวเคราะห์เพราะว่าเมื่อผมตรงไปยังกอไผ่กอที่2ผมก็มองเห็นกระจงตัวหนึ่งติดคาอยู่ในกอไผ่และได้ตายไปนานแล้วน่าจะเมื่อคืนที่โดนน้ำซัดมาผมจัดการลากซากของมันออกมาอย่างทุลักทุเลพร้อมกับมุ่งหน้ากลับไปหาพรรคพวกพร้อมด้วยหน่อไม้2-3 หน่อและกระจงตัวนั่นเฮ้ยอะไรนั่นไข่หน่วยร้องอุทานเมื่อผมเดินเข้าไปใกล้เข้าหัวเราะอย่างเบิกบานในขณะที่อรไทยทำหน้าฉงนนี่คุณได้กระจกมายังไงคะคุณเชิดคุณนี่เก่งจริงๆไม่ได้เก่งอะไรหรอกครับออนบังเอิญผมเจอมันติดคากอไผ่อยู่นะเดี๋ยวผมจะถลกหนังก่อนนะแล้วก็อยากกินกันทีนี้เราก็มีเสบียงในมื้อเย็นกินกันแล้วล่ะผมบอกกับเธอไข่หน่วยตรงเข้ามาช่วยอย่างยินดีดูเขาร่าเริงและมีความสุขเสมอทุกสถานการณ์ซึ่งนี่ก็คือข้อดีของเขานั่นเองหลังจากพวกเรารองท้องกันเสร็จสับเราก็ออกสำรวจตามหาหลวงจบกันต่อไปจนเวลาได้ล่วงเลยถึงยามบ่ายแก่ๆพวกเราก็ยังไม่ได้ร่องรอยอะไรเลยจากริมลำห้วยข้าว่าหลวงจบรอดตาย100%เพราะว่าถ้าเขาเป็นอะไรป่านนี้เราก็คงพบซากพบร่างของเขาแล้วล่ะเพราะว่าเราก็เดินล่องลงมาเป็น10 กิโลแล้วนี่คงจะตัดออกจากห้วยนี่แน่ๆเผลอๆหลวงจบอาจจะเดินย้อนขึ้นไปหาเราแต่ว่าเราน่ะล่องลงมาหาเขาทีนี้ก็สวนทางกันแย่เลยล่ะจริงข้าก็เพิ่งนึกได้ผมอุทานและพูดอ่อนนิ้วหน้าเหมือนจะร้องไห้จนไข่หน่วยต้องปลอบใจลองยิงปืนเลือกดูสักนัดไหมไข่หน่วยเสนอก็ดีเหมือนกันแต่ว่าเราคงจะยิงเลือกได้ครั้งละนัดนะเพราะว่ากระสุนเรามีน้อยยิงรอบนี้แล้วอาจจะยิงตอนเย็นอีกสักครั้งแล้วก็เป็นพรุ่งนี้นี่ในกรณีที่ไม่เจอนะผมบอกได้เพื่อนไข่หน่วยว่าแล้วส่งปืนพกอาวุธคู่กายของเขา.38เขาส่งให้กับอรไทยเอาละออนยิงเลยนะยิงแค่นัดเดียวก่อนนะยิงขึ้นฟ้าเขาบอกอรไทยรับปืนจากไข่หน่วยเธอหันปากกระบอกปืนขึ้นฟ้าแล้วเหนี่ยวไกยิงทันทีอย่างชำนาญเสียงก้องสถานของปืนดังขึ้นท่ามกลางความเงียบของยามบ่ายอันอึมครึมพวกเรานิ่งและรอความหวังที่จะได้ยินเสียงกูหรือสัญญาณอะไรสักอย่างที่จะต้องตอบมาจากไกลลึกแต่แล้วความเงียบก็คือคำตอบอรไทยเริ่มต้นร้องไห้อีกครั้งเธอเอามือเช็ดน้ำตาแล้วก็พูดรำพันว่าโธ่พี่จบไม่น่ามาลำบากแบบนี้เลยเมื่อคืนยังนั่งร้องเพลงยังเล่นกีตาร์แล้วก็หัวเราะมีความสุขด้วยกันอยู่แท้ๆแต่กลับกลายเป็นว่าต้องมาพรากจากกันซะแล้วชีวิตนี่ช่างเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนจริงๆเธอรำพันอย่างเศร้าส้อยตะวันคล้อยต่ำลงเรื่อยๆพวกเราปรึกษากันว่าจะเดินข้ามไปอีกฝากของลำห้วยแล้วก็เดินย้อนกลับขึ้นที่เดิมแต่พวกเราจะไม่เลาะริมลำห้วยพวกเราจะเดินลึกเข้าไปในป่าให้ห่างจากห้วยราวๆ200-300 เมตรเมื่อตกลงกันอย่างนั้นพวกเราก็เริ่มออกเดินกันอีกครั้งแข่งกับเวลาที่เหลือน้อยลงแล้วเพราะว่าอีกไม่เกิน2 ชั่วโมงก็คงจะมืดค่ำลง
อย่างแน่นอนแดดเริ่มอ่อนลงเรื่อยๆในขณะที่ท้องฟ้าด้านตะวันตกกลับมีเมฆดำทะมึนมันเริ่มตั้งเท้าขึ้นมาเป็นแถบดำใหม่ยาวตลอดแนวท้องฟ้ายุ่งแล้วผมอุทานอีกไม่เกิน2 ชั่วโมงฝนคงต้องตกแน่ๆเรามีเวลาเดิน1 ชั่วโมงนะเพื่อนฉะนั้นเราจะต้องรีบแล้วก็จากนี่เราต้องรีบหาที่พักที่หลบฝนออนไหวไหมผมถามก่อนไหวออนไหวอย่าห่วงเลยไปกันเถอะเธอบอกอย่างคนใจแข็งผมพยักหน้าแล้วก็พูดปลอบใจว่าคุณเอาหน่อยนะเผลอๆไม่นานเราอาจจะเจอหลวงจูบก็ได้นะออนทุกอย่างเกิดขึ้นได้เสมอแต่ผมรับประกันให้ออนได้เลยว่าเขายังไม่เป็นอะไรอย่าเป็นกังวลไปนะไม่เกิน2 วันเราต้องเจอกันแน่ๆไปเถอะผมพูดพร้อมส่งสัญญาณให้ออนเดินไปตรงกลางไคโนยนำหน้าและผมระวังหลังและคอยบอกทางแก่เขาสายตาของผมมองไปรอบๆอย่างระมัดระวังและไม่ประมาทเพราะนี่เราก็อยู่กลางป่าลึกแล้วคืบก็ป่าศอกก็ป่าคำสอนนี้ผมไม่เคยลืมเลือนและจำอยู่ในใจเสมอตั้งแต่เริ่มเข้าป่าใหม่ๆเมื่อสมัยอายุ14-15กับพ่อและปู่ซึ่งเป็นพรานมือจักราดผมเดินพลางใจก็นึกถึงเหตุการณ์ที่พวกเรา4 คนมาพักแรมในป่าเพราะว่าหลวงจบที่หายไปนั่นแหละแต่มาชักชวนผมกับไข่นวยให้ช่วยเข้าป่าไปเป็นเพื่อนกับเขาเพื่อที่ว่าจะหาว่านชนิดหนึ่งก็คือว่านไม้เท้าฤาษีเพราะว่าหลวงจบนั่นเป็นคนเล่นว่านและเป็นเจ้าของร้านขายว่านและพืชสมุนไพรร้านใหญ่แห่งตัวจังหวัดและเกือบทุกๆปีช่วงเดือนกันยาถึงตุลาเขามักจะเข้าป่าหาว่านแปลกๆอยู่เสมอเขาเคยให้เหตุผลกับผมว่าการเข้าป่าหาว่านหน้าฝนนั้นมันหาง่ายสะดวกเพราะพืชจะงอกงามและขยายพันธุ์มากมายเพราะได้น้ำอุดมสมบูรณ์นั่นเองจึงสามารถที่จะพบเจอได้ไม่ยากเย็นแต่ว่าถ้าเป็นฤดูร้อนแล้งพวกว่านต่างๆซึ่งส่วนมากเป็นพืชประเภทหัวมักจะทิ้งใบเหลือแต่หัวอยู่ใต้ดินจึงเป็นการยากที่จะหาและรู้ว่าอยู่ที่ไหนดังนั้นเขาจึงชอบเข้าป่าหาว่านในหน้าฝนส่วนอรไทยรอบนี้เธอขอติดเข้ามาด้วยเพราะว่าอยากจะมาปิกนิกพักผ่อนเปลี่ยนบรรยากาศไปในตัวและเมื่อเข้าป่ารอบแรกเธอก็เจอแจ็คพอตน้ำป่าเข้าเลยทีเดียวเรายังไม่พบเจอร่องรอยอะไรของหลวงจบแต่ท้องฟ้าก็เริ่มส่งเสียงครามคลืนร้องคำรามดังให้ได้ยินมาเรื่อยๆท้องฟ้าเริ่มมืดลงทุกขณะเราต้องหยุดแล้วออนผมบอกเธอและส่งสัญญาณให้ไข่นวยหยุดเมื่อพวกเราพากันเดินมาถึงใต้ต้นกระบอกใหญ่ต้นหนึ่งพวกเราเลี้ยวซ้ายแลขวาผมพูดว่าเดี๋ยวเองอยู่กับออนตรงนี้อย่าไปไหนนะข้าจะตรงไปยังแนวไม้ตรงโน้นก่อนมันดูเหมือนว่ามันมีโขดหินหรือว่าผาเตี้ยๆข้ามองเห็นแต่ไกลเมื่อกี้น่ะเดี๋ยวข้าจะไปสำรวจแป๊บเดียวเผื่อว่าจะมีที่หลบฝนและโดยไม่ต้องรอคำตอบผมกึ่งเดินกึ่งวิ่งตรงไปยังที่หมายใจก็ภาวนาขอให้เจอที่หลบกำบังฝนอย่างที่คิดและแล้วโชคดีก็เป็นของผมและพวกเราเมื่อวิ่งไปถึงจุดหมายนั่นสิ่งที่เห็นก็คือถ้ำขนาดเล็กๆที่ซ่อนตัวอยู่ในแนวไม้โดยมีพวกเถาวัลย์ขึ้นปกคลุมมิดชิดถ้ำนี้เป็นส่วนหนึ่งของลูกโขนที่ทอดตัวยาวลงมาจากลูกเขาใหญ่ที่มองเห็นไม่ไกลมากนักจริงๆจะเรียกว่าถ้ำก็ไม่เชิงสักทีเดียวเพราะว่ามันเป็นรอยแยกของหินก้อนใหญ่จนทำให้เกิดเป็นโพรงขึ้นแต่ข้างในโพรงนั่นมันลึกเข้าไปถึงเกือบ10 เมตรเลยทีเดียวผมกวาดสายตามองเข้าไปปลาดๆอย่างรวดเร็วก่อนจะรีบวิ่งกึ่งเดินลูกพยายาม2 คนที่รอผมอยู่อย่างกระวนกระวายเป็นยังไงวะเชิดได้เรื่องไหมได้เรื่องเพื่อนรีบไปกันเถอะไปเถอะออนผมบอกแล้วก้าวเดินออกนำหน้าทั้งสองอย่างเร่งรีบเพราะว่าอีกไม่นานไม่น่าจะถึงครึ่งชั่วโมงฝนคงจะเทลงมาแน่ๆสายลมเริ่มพัดนำทางมาแล้วและไม่นานฝนก็ต้องมา
ตอนนี้รอบตัวของเราเริ่มมืดลงอย่างรวดเร็วผมตะโกนแข่งกับเสียงลมเร่งให้ทั้งสองวิ่งแล้ววิ่งไปข้างหน้าผมบอกและพอบอกวิ่งอรทัยวิ่งไปได้ไม่เท่าไหร่ก็สะดุดก้อนหินล้มลงเธอนอนแผ่อย่างหมดแรงใบหน้าของเธอซีดเผือดแข็งใจอีกนิดอ่อนอีก2 นาทีก็ถึงแล้วนะผมตรงเข้าไปยุงและฉุดเธอให้ลุกขึ้นพลางออกเดินอย่างเร่งรีบในขณะที่เสียงกิ่งไม้ก็หักโผงผางเพราะแรงลมมันดังขึ้นเป็นระยะอย่างน่ากลัวและแน่นอนสถานการณ์แบบนี้ถ้าหากว่าอยู่คนเดียวกลางป่าลึกแบบนี้แล้วก็อาจถึงขั้นจิตตกจิตร้อนได้แน่นอนเพราะว่าพายุที่กำลังมาทั้งลมทั้งฝนอีกทั้งความมืดมันช่างน่าหวาดกลัวจนจับขั้วหัวใจเลยทีเดียวซ้ำร้ายถ้าไม่มีใครไปด้วยคงจะเป็นสถานการณ์ที่เลวร้ายยากจะลืมเลือนในที่สุดเรา3 คนก็ฝ่าลมแรงและละอองฝนที่เริ่มโปรยปลายมาถึงเราวิ่งไปถึงถ้ำหรือว่าเพลิงนั่นจนได้ไข่นวยกับปอนนอนแผ่หลาแต่ผมยังไม่ยอมเสียเวลาผมถลามานอกถ้ำเลยมองหาท่อนไม้และกิ่งไม้ที่หักลงมาพลางลากเข้ามาในถ้ำอย่างรวดเร็วแต่ผมก็วิ่งออกไปหาท่อนไม้ท่อนใหม่อย่างแข่งกับเวลาแต่ผมก็ได้มันมามากพอสมควรจัดการอยู่พักใหญ่ในที่สุดไฟก็ติดขึ้นมาสว่างโพลงขับไล่กว่ามืดแต่สายฝนก็เทตูมลงมาอย่างกับฟ้ารั่วโอ้ขอบคุณสวรรค์ไข่หน่วยพูดเมื่อกองไฟลุกโชนขึ้นเขากระเถิบตัวเข้าไปใกล้ๆและอรทัยก็เช่นกันนอนพักกันก่อนเถอะออนเองด้วยไข่น้อยนั้นบอก2 คนอย่างสงสารเดี๋ยวข้าจะต้มกาแฟให้เองกินบ้านะเองว่าจะต้มกาแฟหรือไหนล่ะกาแฟของเองน่ะไข่น้อยถามอย่างร้อนรนก็นี่ไงผมลงมือเข้าไปในเป้หลังแล้วก็ชูซองกาแฟซึ่งมันใหญ่ขนาดกลางให้พวกเขาดูข้าเองก็ไม่รู้ว่ามันมีหรอกนะบังเอิญเมื่อกี้น่ะตอนลงมือเข้าไปควานหาไม้ขีดบังเอิญควานเจอก็เลยนึกได้ว่าเคยใส่กาแฟสำรองไว้ในกระเป๋าเป้นานแล้วก็นึกซะว่าเป็นความโชคดีของพวกเราก็แล้วกันผมอธิบายยิ้ม2 คนนั่นยิ้มออกมาได้เหมือนคนได้ของขวัญสูตรวิเศษนี่แหละที่เขาว่าของบางอย่างเมื่ออยู่ในอีกเหตุการณ์อาจจะไม่มีความหมายอะไรมากนักแต่ว่าเมื่ออยู่กับอีกสถานการณ์ของสิ่งเดียวกันนั่นกลับมีมูลค่ามีความหมายมากมายมหาศาลฝนเริ่มซาเม็ดลงเมื่อเวลาล่วงเลยมาถึง4 ทุ่มแต่เสียงกบเขียดก็ร้องระงมอยู่แถวลำห้วยที่ห่างออกไปไกลๆเสียงนั้นยังดังแว่วมาให้ได้ยินตลอดเวลาเราตกลงกันว่าจะผลัดกันอยู่ยามโดยผมกับอรทัยจะนอนก่อนไข่น้อยจะอยู่เป็นยามผลัดแรกเพราะว่าบรรยากาศฝนตกแบบนี้จะไว้ใจอะไรไม่ได้อาวุธที่เรามีก็มีแค่ปืนสั้นถ้าเจอพวกหมีหรือว่าเสือคงเอาไม่อยู่แน่ๆไข่น้อยนั่งมือเขามองอะไรเรื่อยเปื่อยอยู่ริมกองไฟไอ้กระจ้องมองไปที่ไฟที่ลุกโชนเพราะว่ามีไม้เติมยางเหลือเฟือก็นั่งคิดถึงทางบ้านและคิดเรื่องอาหารคิดถึงกบที่ร้องรักงมเขาอยากจะไปเอาไว้เป็นเสบียงในวันพรุ่งนี้และในช่วงเวลานั้นนั่นเองไข่น้อยก็ต้องสะดุ้งสุดตัวเมื่อมีเสียงเหยียบกิ่งไม้แห้งดังแก๊กให้ได้ยินอย่างชัดเจนท่ามกลางความเงียบที่มีแต่เพียงเสียงเบาๆของฝนพรำที่ยังไม่ขาดเม็ดไข่น้อยเพิ่งสายตามองออกไปภายนอกถ้ำและเขาก็ทันได้มองเห็นร่างอันแปลกประหลาดที่สุดในชีวิตที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนมือของไข่น้อยสั่นในขณะที่ยื่นไปเขย่าปลุกผมเชิดโว้ยตื่นแล้วเดินเสียงอันสั่นเครือของเขาปลุกผมและอรทัยให้สะดุ้งตื่นไข่น้อยจู้ปากและทำสัญญาณให้ผมและอรทัยดูอะไรบางอย่างที่หมอบตะคุ่มอยู่ด้านนอกไม่ห่างจากปากถ้ำมากนัก
ดูอะไรคะเชออรไทยถามผมเสียงสั่นๆผมยังไม่ค่อยแน่ใจครับไฟฉายเราก็ไม่มีแต่แสงไฟจากตรงนี้นะเลยดูยากหน่อยเอาละไก่น้อยเองเตรียมตัวให้พร้อมนะถ้าไอ้ตัวนั่นน่ะมันขยับจะเข้ามาก็ยิงเลยผมสั่งการส่วนสายตาของผมก็จ้องฝ่าความมืดพยายามเจ้าสิ่งนั่นที่ยังสงบนิ่งคอยดูท่าทีเราอยู่เหมือนกันแต่ในที่สุดมันก็ค่อยๆเคลื่อนไหวอย่างช้าๆและดูเหมือนจะมีบางสิ่งบางอย่างตวัดออกมาจากตัวของมันอย่างรวดเร็วและก็หดกลับคืนที่เดิมจนดูแทบจะไม่ทันผมพยายามเพ่งดูอยู่นานและในที่สุดเจ้าสิ่งนั่นมันก็กระโดดออกมาจากหนอมืดกบยักษ์พวกเราอุทานเสียงดังอย่างตกใจใช่แล้วเจ้าสัตว์ที่เห็นนั่นมันคือกบแน่ๆแต่ว่าทำไมตัวของมันถึงได้ใหญ่โตมโหฬารถึงเพียงนี้ตัวของมันขนาดพอๆกับรถยนต์เก๋งเลยทีเดียวและมันก็ได้กระโดดตรงมาหาเราแล้วในตาของมันได้จ้องเพ่งมาที่เราทั้งสามแต่ว่าเมื่อใกล้จะถึงกองไฟอันร้อนแรงนั่นเจ้ากบยักษ์นั้นก็หยุดชะงักเหมือนติดเบรกมันตวัดลิ้นออกมาด้านหน้าข้างกองไฟแล้วรีบตวัดกลับอย่างรวดเร็วเพราะความร้อนร้องอบโอ๊บเสียงก้องไปทั่วป่าและอะไรนั่นไม่นานนักก็กลับมีเสียงอบดังรับอยู่ไกลๆลอยมาจากอีกฝากของภูเขาเจ้ากบยักษ์นั่นหมดความสนใจจากพวกเราทันทีมันร้องอบรับเสียงที่ลอยมาแล้วก็กระโดดเหย่งๆห่างออกไปตรงไปยังทิศทางที่ได้ยินเสียงนั่นแล้วเจ้ายักษ์ประหลาดแห่งป่าเขาหลวงก็ค่อยๆหายลับไปอย่างรวดเร็วในความมืดโอ้พระเจ้าฉันคิดว่าจะต้องลงไปอยู่ในกระเพาะของมันซะแล้วล่ะไก่น้อยออนหรืออรไทยพูดขึ้นพร้อมกับถอนหายใจเงือกใหญ่ไก่น้อยและผมก็ไม่แตกต่างกันเพราะว่ายามนี้เราสามคนอยู่ในสถานการณ์เข้าตาจนอาวุธก็มีแค่ปืนสั้นแค่นั้นซึ่งในสภาพกลางป่าลึกเช่นนี้อานุภาพของปืนสั้นไม่ได้สร้างความอุ่นใจให้กับเรามากนักและที่สำคัญก็คือลูกกระสุนรวมๆกันแล้วมีไม่ถึง15 นัดเพราะว่าเดิมทีเราใช้เป็นปืนสำรองเท่านั้นอาวุธหลักก็ได้ลอยไปกับน้ำจนหมดสิ้นเอาล่ะผมพูดทำลายความเงียบผมว่ามันคงจะไม่กลับมาแล้วนะแต่ตอนนี้ก็เกือบเที่ยงคืนแล้วเดี๋ยวผมจะอยู่ยามเองนายไปนอนเถอะไก่น้อยอ่อนด้วยนะพักเอาแรงเยอะๆพรุ่งนี้นะเราต้องลุยกันอีกผมบอกฉันต้องขอบคุณเธอสองคนจริงๆที่ไม่ทอดทิ้งฉันและก็ดูแลเป็นอย่างดีทั้งที่ฉันน่ะแทบจะไม่ได้ทำประโยชน์อะไรให้เธอเป็นชิ้นเป็นอันเลยตรงกันข้ามกลับเป็นตัวทวงซะอีกฉันรู้สึกแย่จริงๆเชิดน้อยออนรำพันออกมาอย่างหดหู่ไม่เป็นไรดอกออนเธอก็อย่าคิดแบบนั้นเราสองคนน่ะไม่ได้คิดว่าเธอเป็นตัวทวงอะไรหรอกนะเราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่หรือสุขก็ต้องสุขด้วยกันทุกข์ก็ต้องทุกข์ด้วยกันสินะปัดโธคิดมากไปได้ไปนอนเถอะผมว่านะพรุ่งนี้นะเราอาจจะพบหลวงจบแน่ๆเพราะว่าพรุ่งนี้เรามีเวลาตลอดวันในการค้นหาผมพูดให้กำลังใจเธอและในที่สุดทั้งอรไทยและไข่น้อยก็พลอยหลับไปรอบใหม่อีกครั้งอย่างอิดโรยดูท่าทางพวกเขาหนาวเย็นแม้ว่าจะอยู่ใกล้กับกองไฟก็ตามผมจะแจงต้มน้ำเพื่อที่จะชงกาแฟกินอีกครั้งแก้ง่วงมือของผมล้วงเข้าไปในเป้อีกครั้งหยิบเอาใบกระท่อมที่พอจะมีเหลืออยู่ไม่ถึง10 ใบขึ้นมาแล้วก็เคี้ยวกินให้ตาสว่างพร้อมกับซดกาแฟร้อนๆตามเข้าไปได้ผลไม่รู้เพราะว่าความร้อนจากกาแฟหรือฤทธิ์ของใบกระท่อมหูตาของผมกลับสว่างมีชีวิตชีวาอีกครั้งอาการง่วงค่อยๆหายไปผมถอนหายใจพร้อมกับกวาดสายตามองไปนอกถ้ำอย่างรอบคอบ
ปืนในมือของผมพร้อมอยู่ตลอดเวลาอย่างไม่ประมาทเจ้ากบยักษ์ได้เข้ามาฉายหนังตัวอย่างให้ดูแล้วผมจะประมาทไม่ได้เพราะรองกบตัวโตขนาดรถเก๋งมันก็จะต้องมีสัตว์ดึกดำบรรพ์ชนิดอื่นๆหลงเหลืออยู่ในป่านี้แน่ๆไม่ใช่เฉพาะกบอย่างเดียวเมื่อคิดได้แบบนี้มันถึงกับทำให้ผมต้องระวังทุกอนูของสติก็ว่าได้เมื่อนึกถึงหลวงจบผมก็ใจหายอดเป็นห่วงเพื่อนไม่ได้เลยเราสนิทกันมากรู้จักกันก็นับสิบปีผมภาวนาให้เขารอดปลอดภัยและก็ให้ได้เจอกันในเร็ววันผมนั่งคิดถึงหลวงจบแล้วก็คิดถึงแผนการที่จะทำในวันพรุ่งนี้นั่งคิดไปเรื่อยเปื่อยจนเวลาได้ล่วงเลยถึงเกือบจะตี 3ฝนนั้นได้หยุดตกไปแล้วตั้งแต่ตี 1และตอนนี้ก็กลับมีน้ำค้างที่ลงจัดจนได้ยินเสียงกระทบใบไม้และก็ผนังถ้ำอย่างชัดเจนดังเปาะๆแปะๆและในเสียงถ้ำค้างที่พร่ำนั่นก็มีเสียงหนึ่งที่บัดนี้ได้ดังแทรกเข้ามากับเสียงน้ำค้างยามดึกเสียงนั่นสั่นเครือและเศร้าสะท้านเสียงนั้นดังมาจากความมืดด้านเหนือถ้ำมันเป็นเสียงแหบเครือแล้วก็แหลมเล็กยาวเหมือนเสียงกู่ร้องเรียกใครบางคนเสียงดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆแต่ว่ายังคงดังอยู่ด้านเหนือหรือว่าด้านบนถ้ำที่เราพักกันอยู่ผมค่อยๆเดินออกไปด้านนอกถ้ำแล้วกวาดสายตามองไปรอบๆพักใหญ่ๆก็มองไม่เห็นอะไรนึกเสียดายที่ไม่สำรองไปฉายไว้ในกระเป๋าเป้ผมตัดสินใจพยายามค่อยๆปีนขึ้นไปด้านหลังถ้ำและพยายามกำบังตัวและไม่ให้เกิดเสียงดังจนผมขึ้นมาถึงระดับหนึ่งที่มีต้นไม้น้อยใหญ่ขึ้นแซมอยู่ปลายผมคลานแอบเข้าที่โคนต้นไม้ต้นหนึ่งพร้อมกับค่อยๆโผล่หน้าออกไปมองรอบๆเพื่อมองหาเจ้าของเสียงกู่ประหลาดนั่นและก็ฉับพลันนั้นนั่นเองเสียงร้องแหบเครือก็กูร้องขึ้นอีกในรัศมีไม่เกิน100 เมตรคล้ายๆกับว่าเดินไปพลางกูร้องไปพลางนั่นแหละขนในกายของผมตั้งชันขึ้นมาเองเมื่อเสียงร้องนั้นดังขึ้นผมหลับตารวบรวมสติที่กระเจิดกระเจิงให้กลับเข้ามาแล้วก็กลั้นใจระลึกถึงครูบาอาจารย์แล้วก็สาธยายมนต์พระคาถาอันศักดิ์สิทธิ์ยอดพระคาถาชินบัญชรอันเรื่องชื่อที่องค์สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีได้ขัดเกลาและเรียบเรียงจากต้นฉบับเดิมที่ซึ่งพระมหาเถระนามว่าพระชัยมงคละแห่งลำพูนท่านได้พระคาถานี้มาจากเมืองลังกาแล้วก็ได้ตกทอดมาถึงท่านพระอาจารย์สมเด็จโตนั่นเองผมภาวนาพระคาถาอันสำคัญนี้โดยการภาวนาในใจอย่างชัดถ้อยชัดคำและมั่นใจเรารู้สึกว่ากำลังใจนั้นดีขึ้นเรื่อยๆจนเมื่อผมภาวนาคาถาไปได้ครึ่งทางเสียงกู่ร้องอันแหบโหยก็ได้หยุดลงไปแต่ว่าเสียงเดินนั้นยังคงขยับเดินใกล้เข้ามาและมันก็ตรงมายังปากถ้ำที่2 คนนั่นยังนอนกันอยู่อย่างไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรและถ้าเจ้าของเสียงนั่นยังเดินตรงไปไม่เกิน2-3 นาทีก็คงจะยืนอยู่หน้าปากถ้ำแน่นอนและอย่างแข่งกับเวลาผมค่อยๆคลานถอยหลังลงไปจากด้านบนแล้วก็หมอบย่อตัวคลานกลับไปยังถ้ำอย่างเงียบเชียบและร้อนรนโชคดีที่ผมไม่สะดุดเข้ากับอะไรจนในที่สุดผมก็พาตัวเองเข้าไปอยู่ในถ้ำแล้วก็รีบปลุก2 คนที่ยังหลับอยู่เฮ้ยตื่นแล้วผมร้องเรียกเสียงแผ่วๆและ2 คนนั่นก็ผวาตื่นมีอะไรกบยักษ์มาอีกหรืออรไทยกระซิบถามมีสิแต่ว่าไม่ใช่กบผมกระซิบตอบและแทนคำตอบของผมเสียงกูร้องอันเย็นเยือก
ก็ดังขึ้นทันทีที่หน้าปากถ้ำในระยะไม่ถึง20 เมตรเสียงที่เสียดแทงเข้าไปในรูหูและก็ประสาทความรู้สึกของเราทั้ง3นั่นทำเอาพวกเราถึงกับหนาวสะท้านวรทัยผวาก็มากอดผมทางด้านหลังในขณะที่ไข่น้อยก็เข้ามากอดผมทางด้านหน้าโอ้ให้ตายเถอะถ้าไม่ได้มาประสบพบเจอด้วยตัวเองคงเดาไม่ออกแน่ๆว่ามันช่างน่ากลัวและก็น่าสยดสยองเพียงใดเพราะว่าบัดนี้เจ้าของเสียงร้องได้ปรากฏให้เรา2 คนได้เห็นอย่างถนัดชัดเจนมีเพียงอรทัยที่กอดอยู่ด้านหลังที่ยังมองไม่เห็นในท่ามกลางแสงไฟจากกองฟืนที่เราได้ก่อไว้แต่มันก็ลุกโชนอยู่อย่างสม่ำเสมอนั่นร่างนั้นก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาให้เห็นอย่างเต็มที่เต็มกำลังและไม่เพียงแค่นั้นท่ามกลางแสงจันทร์ในคืนเดือนแรมหลังฝนตกร่างอันสูงชะลูดเทียมยอดไม้และเนื้อตัวนั้นก็หนาใหญ่มหึมาเหมือนพญายักษ์มันก็ได้กูร้องเรียกขึ้นอีกเหมือนเรียกหาและเดินตามหาใครบางคนหรือว่าบางทีมันอาจจะกูร้องหาคนรักอยู่ก็ได้สำเนียงกูนั้นมันช่างห่างว้างวังเวงและก็เศร้าส้อยสิ้นดีจนพวกเราขนลุกเกลียวไปทั้งร่างผมได้ภาวนาคาถาจินบัญชรอีกครั้งอย่างมั่นใจและสงบนิ่งแต่คราวนี้ผมภาวนาแบบออกเสียงไม่เหมือนคราวแรกที่ภาวนาในใจผมลืมตาและภาวนาไปเรื่อยๆผ่านไป1 จบ2 จบ3 จบ4 จบและเมื่อกำลังจะขึ้นจบที่5ร่างนั้นก็ค่อยๆย่อส่วนเล็กลงจนในที่สุดก็มีร่างกายเท่ากับมนุษย์ตัวโตๆมันได้ยกมือขึ้นกวักมายังเราทั้ง3ให้ออกไปหานอกกองไฟสายตาน่ากลัวเหลือประมาณได้จ้องมองมาคล้ายจะสะกดวิญญาณของพวกเราให้ล่องลอยและคล้อยตามผมภาวนาคาถาต่อไปแต่คราวนี้ให้ตายดับไปต่อหน้ากองไฟนั่นเถิดสายตาของเรา3 คนได้มองเห็นอย่างชัดเจนว่าเหนือเปลวไฟที่แดงฉานนั่นกลุ่มควันที่ลอยวนขึ้นไปกลับค่อยๆก่อร่างขึ้นเป็นพระใช่เป็นพระภิกษุรูปหนึ่งท่าทางเคร่งขรึมและเมตตาพระภิกษุที่ปรากฏนั่นอย่างกระทันหันได้ชี้มือมายังเจ้าผีป่าหรืออสูรกายตนนั้นพร้อมกับเปล่งวาจาว่ากลับไปและพร้อมกับการเปล่งวาจานั้นก็ได้โบกสะบัดชายจีวรของท่านเสียงดังผึกผักและนั่นเพียงครั้งเดียวเท่านั้นร่างของอสูรกายน่าเกลียดน่ากลัวนั่นที่ร้องกู่คร่ำครวญอยู่ก็กระเด็นหายวับไปกับตาเหมือนโดนลมพายุใหญ่หอบกันโชกออกไปเลยทีเดียวหมดเคราะห์หมดโศกแล้วลูกเราได้ยินเสียงของพระชรารูปนั้นที่ได้เอ่ยขึ้นมาและค่อยๆหันหน้ามาทางเราเจ้าปีศาจตนนี้มันกูหาคู่ของมันทุกๆวันพระและพวกโยมก็มานอนตรงอาณาเขตของมันเอาละไม่ต้องถามอะไรดอกนะทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปจงจำไว้ว่าทำแต่กรรมดีแล้วก็มันให้ทานบ้างนะแล้วสิ่งที่พวกท่านพวกโยมหวังก็จะสมหวังท่านกล่าวอย่างรวดเร็วแล้วก็หายวับไปเฉยๆเหมือนกับเล่นกล2 คนนั่นตกตะลึงและอ้าปากค้างโดยเฉพาะออนหรืออรทัยผู้จบจากเมืองนอกปริญญา2 ใบผู้ที่ไม่เชื่อในเรื่องอิทธิปาฏิหาริย์และพูดผีวิญญาณวันนี้ความเชื่อและทฤษฎีที่เธอได้ทำเรียนมาว่าของพวกนี้ไม่มีอยู่จริงนั้นวันนี้คำตอบมันได้หักล้างตำราทั้งหมดซะแล้วอย่างสิ้นเชิงแต่ตอนนี้เธอกำลังนั่งร้องไห้สะอึกสะอื้นจนตัวโยนอย่างน่าสงสารเธ
อคงจะช็อกและตกใจกลัวกับเหตุการณ์แบบนี้จนสติรับไม่ทันและไข่น้อยเองก็ไม่แตกต่างจากออนเท่าใดนักเขาเองก็นั่งร้องไห้สะอึกสะอื้นด้วยความกลัวจนเก็บไว้ไม่อยู่เหมือนกันแม้จะมีพระอาจารย์ผู้เมตตาได้มาปัดเป่าช่วยเหลือก็ตามทีแต่ก็ไม่อาจระงับความกลัวที่มันสะสมอยู่หลายๆครั้งได้ผมเองก็กลัวแต่ด้วยประสบการณ์และจิตใจที่เข้มแข็งกว่าเลยสามารถควบคุมสติได้ดีกว่าตามประสาคนที่ฝึกจิตอยู่เป็นประจำนั่นเองและแล้วฟ้าก็เริ่มสางความสว่างได้เข้ามาเยือนพวกเราอีกครั้งเราจัดการรองท้องด้วยกระจงที่เหลืออยู่แล้วก็กาแฟชุดสุดท้ายก่อนที่จะเดินย้อนกลับไปยังจุดเดิมจุดที่น้ำป่าได้เล่นงานพวกเราแต่ว่าเราเดินกลับไปอีกฝากไม่เหมือนตอนออกตามวันแรกตลอดทางเราเริ่มมองเห็นร่องรอยของหลวงจบแล้วก็เห็นชัดเจนขึ้นจนเรามั่นใจว่าเขายังมีชีวิตอยู่อย่างแน่นอนจนเมื่อมาถึงช่วงเที่ยงเราก็เห็นร่องรอยการก่อไฟหุงหาอาหารยังมีเศษก้างปลาเห็นอยู่มันเป็นก้างใหม่ๆไม่เกิน 3-4 ชั่วโมงชัดเจนผมบอกกับอรไทยหลวงจบนะมุ่งหน้ากลับไปยังจุดเดิมแน่ๆพวกเราต้องเร่งฝีเท้ากันหน่อยนะเพราะว่าถ้าเขากลับไปแล้วไม่เจอใครก็อาจจะเตลิดไปเรื่อยๆทีนี้แหละได้ตามกันเป็นวงกลมแน่ๆผมบอกไข่นวยแต่ไข่นวยก็พยักหน้าอย่างเห็นด้วยอ้อนไหวไหมล่ะผมถามเธอด้วยความสงสารถ้าได้เจอพี่โจ๊กอ้อนไหวแน่ค่ะพี่เชิดเธอตอบอย่างเด็ดเดี่ยวผมนึกชมเธออยู่ในใจแล้วก็ชมหลวงจบที่เลือกคู่ชีวิตไม่ผิดพลาดจวบราวๆบ่าย 4 โมงกว่าพวกเราก็มาถึงที่เดิมที่ประสบภัยและที่ตรงนั้นหลวงจบนั่งยิบเพลรอเราอยู่ก่อนแล้วมีหนำซ้ำก็ยังปิ้งย่างพวกหัวกรอยแล้วก็ปูปลาไว้รอท่าพวกเราเขาบอกว่าผมเดาเอาว่าพวกคุณต้องกลับมาที่เดิมแน่ๆเพื่อตามหาผมไม่เจอและมันก็เป็นความจริงเขาบอกยิ้มแต่ว่าในรอยยิ้มนั่นผมมองเห็นความเศร้าและเหนื่อยแฝงอยู่ในทีวันรุ่งขึ้นเราออกเดินทางกลับหลวงจบเล่าว่าเขาได้พบกับพระภิกษุชราตั้งแต่วันแรกและท่านได้ช่วยเหลือเขาให้พักอยู่กับท่านที่ซึ่งท่านมาพักปักกลดอยู่กลางป่าลึกและท่านก็บอกให้เขาเดินย้อนกลับไปแล้วจะโชคดีท่านว่าอย่างนั้นพวกเราขนลุกวูบด้วยความอัศจรรย์อรไทยนั้นถึงกับยกมือขึ้นเหนือหัวพร้อมกับเปล่งคำพูดออกมาว่าสาธุสาธุสาธุพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณช่วยแล้วจบบริบูรณ์